กระทั่งว่าช่างทองล้อมทองร้อนจัดเอาน้ำรดให้เย็นลงก็เรียกว่าทำให้มันนิพพานคำว่านิพพานมันใช่อย่างนี้ใช่ในครัวใช่ตามบ้านเรือนใช่ในกิจการงานอะไรที่ทำของร้อนให้เย็นก็เรียกว่านิพพานนั่นเลยขึ้นมาถึงสัตว์เดรัจฉานที่ดุร้ายอันตรายถึงเป็นถึงตายจนช้างควายในของอยู่ในป่าอันตรายเอามาฝึกจนเชื่องเหมือนกับแมวหมดอันตรายนี่ก็เคยใช้คำว่าทำให้มันนิพพานเหมือนกันที่มันเย็นจากอันตรายเป็นคำว่านิพพานใช้อยู่ก่อนในชาวบ้านประชาชนมันนำมาใช้ในทางศาสนาหมายถึงเย็นเพราะหมดไปคือกิเลสนิพพานจึงแปลว่าเย็นนิพพาน ในตัวจริงความจริงที่อยู่ในจิตใจของมนุษย์นิพพานที่มีอยู่ในจิตใจของมนุษย์มีอย่างเดียวคือเย็นเพราะไม่มีไฟคือกิเลสส่วนนิพพานในโรงเรียนนิพพานในห้องเรียนในบาลีในอัตถกถาที่เล่าเรียนมีหลายสิบชนิดคุณช่วยจำไว้อย่างนี้ครับนิพพานแท้จริงในหัวใจมนุษย์มีอย่างเดียวคือเย็นก็ไม่มีไฟคือกิเลส ส่วนนิพพานในห้องเรียนมีหลายสิบชนิดไปดูเองที่เกียรติมาพูดเสียเวลามันหลายสิบชนิดเมื่อแต่คำว่าอาชราไม่รู้จักชราอย่างนี้ก็เอามาเป็นชื่อของนิพพานไม่สิ้นสุดอย่างนี้ก็มาเป็นชื่อของนิพพานคำว่านิพพานในห้องเรียนบาลีอัตถกถาดีมีหลายสิบชนิดนิพพานแท้จริงในหัวคนในจิตใจคนมีอย่างเดียวคือเย็นเพราะไม่มีไฟคือกิเลส สนใจแต่นิพพานแท้จริงในหัวใจคนอย่างเดียวกันได้คือเย็นเพราะไม่มีกิเลสส่วนนิพพานในห้องเรียนหนังสือเรียนอีกหลายสิบชนิดก็เก็บไว้ในตู้ในคัมภีร์ในห้องเรียนกันแล้วกัน จงมาตั้งอกตั้งใจเย็นแท้จริงเย็นในจิตใจเพราะไม่มีไฟคือกิเลสแล้วก็เข้าใจแล้วก็ปฏิบัติให้ได้ก็มันได้นี่ก็ได้รับผลเป็นความเย็นเราก็พูดกันมาแต่วันก่อนแล้วก็เรียกว่าต้องเรียนเรื่องปฏิจจสมุปบาทนะว่าความทุกข์คือความร้อนเกิดขึ้นมาอย่างไรแล้วเราจะทำมันสิ้นสุดลงไปได้อย่างไรก็ขอให้รู้แล้วให้ทำให้ได้ก็ได้รับผลคุ้มค่าที่ลงมือทำคุ้มค่าของชีวิตที่ได้เกิดมาได้รับสิ่งที่ดีที่สุดที่มนุษย์ควรจะได้รับก็คือนิพพานดังที่กล่าวแล้วทีนี้ก็มาดูถึงตัวการปฏิบัติโดยเฉพาะเราใช้ระบบปฏิบัติที่เรียกว่าอานาปานสติภาวนาที่อื่นก็จะใช้ระบบอื่นชื่ออื่นก็ตามใจเขาก็เป็นเรื่องของเขา ใช้ชื่ออื่นก็ได้ถ้าความหมายมันยังเป็นอันเดียวกันก็ใช้ได้แต่เราใช้คำว่าอานาปานสติภาวนาเพราะว่าทำการเจริญทำจิตให้เจริญ กำหนดสิ่งที่ควรกำหนดอยู่ทุกครั้งที่หายใจเข้าออกก
กำหนดสิ่งที่ควรกำหนดอยู่ทุกครั้งที่หายใจเข้าออกที่สิ่งที่ควรกำหนดมีอะไรบางมันมีมากแล้วมีตามลำดับสูงขึ้นไปมันจึงกำหนดไอ้สิ่งที่เป็นเบื้องต้นที่สุดที่เรียกว่าง่ายที่สุดก็ได้ ไปตามลำดับยากขึ้นจนอันสุดท้ายแล้วเราก็พบกันกับพระนิพพานคือกำหนดพระนิพพานนั่นแหละเป็นอารมณ์เบื้องต้นที่สุดต้องกำหนดลมหายใจนั่นเองกำหนดลมหายใจอยู่ทุกครั้งที่หายใจกำหนดลมหายใจอยู่ทุกครั้งที่หายใจ ยาวกำหนดว่ายาวสั้นกำหนดว่าสั้นกำหนดลมหายใจสิ่งแรกที่กำหนดต่อมาก็กำหนดไอ้ลมทั้งปวงคือร่างกายกับลมหายใจกายลมกายเนื้อกายทั้งปวงคือกายลมกายเนื้อมันกำหนดอยู่ที่กายลมและกายเนื้อทุกครั้งที่หายใจ พอต่อมาถึงขั้นที่สี่กำหนดความระงับแห่งกายทั้งปวงแห่งกายสังขารเครื่องปรุงแต่งกายคือลมหายใจระงับแล้วร่างกายระงับกำหนดอยู่ที่ความระงับมันไม่เหมือนกันนะหมวดแรกสี่ขั้นมันไม่เหมือนกันมันเหมือนกันแต่ทุกครั้งที่หายใจแต่สิ่งที่ถูกกำหนดนั้นมันต่างกันอันแรกกำหนดลมหายใจยาวอยู่ทุกครั้งที่หายใจกำหนดลมหายใจสั้นอยู่ทุกครั้งที่หายใจกำหนดกายทั้งสองกายอยู่ทุกครั้งที่ลมหายใจกำหนดกายสังขารที่ระงับอยู่ทุกลมหายใจก็เลยเป็นสี่พอมาหมวดที่สองเวทนาก็ได้กำหนดเวทนาหยาบปีติยังไงเวทนาหรือความสุขที่หยาบกำหนดปีติต่อมากำหนดเวทนาที่ละเอียดคือสุขปีติเป็นสร้างเวทีสุขะสร้างเวทีจิตตสังขาระเป็นสร้างเวทีสัมปยังจิตตสังขารังนี่ก็กำหนดสุขเวทนาที่หยาบคือปีติกำหนดสุขเวทนาที่ละเอียดคือสุขกำหนดจิตตสังขารคือการที่เวทนาปรุงแต่งจิตเวทนาปรุงแต่งจิตก็กำหนดการที่จิตตสังขารถูกระงับลงจิตก็ระงับลงความคิดก็ระงับลงก็เป็นสี่อย่างนี้นะครับหมวดที่สองกำหนดสี่อย่างหมวดที่สามเป็นเรื่องจิตก็กำหนดจิตเป็นสี่ขั้นตอนนี้ กำหนดจิตทั้งปวงเป็นอย่างไรบ้างกำหนดจิตที่มันทำจิตให้ตั้งมั่นทำจิตให้ปีติปราโมทย์ก่อนแล้วก็ทำจิตให้ตั้งมั่นแล้วก็ทำจิตให้ปล่อยวางเป็นสี่ลักษณะของจิตอยู่ทุกครั้งที่หายใจเข้าออกนี่ก็มีสี่ขั้นสี่อย่างสี่อารมณ์มีเข้ามาหมวดสุดท้ายเรื่องธรรมะกำหนดอนิจจังกำหนดวิราคะกำหนดนิโรธะกำหนดปฏินิสสักขะถ้าท่านไม่สนใจไม่รักก็ยุ่งยากภาษาหรือไม่สนใจไม่เรียนไม่ศึกษาไม่ปฏิบัติมันก็ตามใจ มันก็ไม่ต้องรู้แต่ถ้าสนใจที่จะต้องรู้ที่จะรู้มันจะดีมากเอาแต่หมวดสี่กันนี่ก็วิเศษนะเห็นความไม่เที่ยงของสิ่งที่ไม่เที่ยงอยู่ตลอดเวลาไม่เที่ยงไปทุกอย่างนอกจากพวกอสังขตะคือนิพพานนอกนั้นไม่เที่ยง
ร่างกายไม่เที่ยงจิตใจไม่เที่ยงเวทนาอารมณ์อะไรไม่เที่ยง เห็นความไม่เที่ยงเปลี่ยนแปลงไปทุกสิ่งทุกอย่างมันก็หายโง่คือไม่ยึดมั่นถือมั่นให้เป็นตัวกูให้เป็นของกูดังที่กล่าวแล้วถ้าเด็กๆในท้องมันมีความรู้อันนี้มาแต่ในท้องเกิดออกมามันก็ไม่ยึดมั่นถือมั่นอะไรทีนี้มันไม่มีความรู้เรื่องนี้มาแต่ในท้องมันก็มายึดมั่นถือมั่นเต็มไปหมดแล้วมันจะคลายความยึดมั่นถือมั่นต่อเมื่อเห็นความไม่เที่ยงมันจึงยกความไม่เที่ยงขึ้นมาก่อนเห็นความไม่เที่ยงของสิ่งทั้งปวงตามที่จะเห็นได้เท่าไรกี่ทุกอย่างก็ยิ่งดีพอเห็นความไม่เที่ยงของสิ่งที่เคยยึดมั่นถือมั่นว่าตัวกูว่าของกูแล้วมันก็คลายความยึดมั่นว่าตัวกูของกูต่อสิ่งนั้นนี่เรียกว่าวิราคะคลายออกจางออกเพราะเห็นความไม่เที่ยงเพราะเห็นความไม่เที่ยงจึงทำให้เกิดวิราคะที่เคยยึดมั่นถือมั่นนั่นกำแหงมันก็คลายออกจางออกถ้ามันคลายออกจางออกอยู่เรื่อยไปมันจะเป็นยังไงรู้ได้เองมั้งมันก็หมดสิ้นถ้ามันคลายออกจางออกอยู่เรื่อยไปมันก็หมดไม่รู้จักนี่ก็เรียกว่านิโรธะพอนิโรธะไม่มีความยึดมั่นถือมั่นดับหมดแล้วมาเรียกทับตอนท้ายที่ว่าปฏินิสสคะเราโยนคืนหมดแล้วโยนคืนออกไปหมดแล้วที่เคยยึดมั่นถือมั่นอยู่เดี๋ยวนี้โยนคืนโยนกลับไปหมดแล้วเนี่ยมันก็จบอีก4ขั้น4หมวดละ4ขั้นเป็น16ขั้นสิ่งที่ควรกำหนดทุกครั้งที่หายใจเข้าออกมีตั้ง16อย่างโดยหัวข้อนี่แต่ละหัวข้อก็แยกรายละเอียดได้อีกมากมายจนจะนับไม่ไหวเนี่ยก็เอาแต่หัวข้อที่สำคัญที่ควรกำหนดมันก็16อย่างนี่พระพุทธเจ้าท่านแนะวิธีที่จะดับทุกข์คือการเจริญอานาปานสติมีสติสัมปชัญญะมีความเป็นสมาธิเพียงพอที่จะไม่ให้โง่ว่ามีอะไรเป็นตัวตนไม่เอาความบวกเป็นตัวตนบวกไม่เอาความลบเป็นตัวตนลบมันก็ไม่มีตัวตนมันก็ไม่มีความทุกข์ขอพวกเราได้รับประโยชน์อันนี้คือมีความรู้ข้อนี้และปฏิบัติข้อนี้แล้วก็ได้รับผลของการปฏิบัติข้อนี้ก็จะไม่เสียทีที่เกิดมาเป็นมนุษย์และพบกับพุทธศาสนาถ้ามันไม่รู้อะไรมันก็ต้องเรียกว่าโง่เท่าเดิมมันก็คือเสียชาติเกิดพูดอย่างนี้เลยไม่รู้แล้วรู้รอดว่ามันเสียชาติเกิดมามันต้องรู้อะไรมากขึ้นจึงจะไม่เสียชาติเกิดมาบวชรู้เท่าไรสึกกลับออกไปโง่เท่าเดิมคุณคิดจะเป็นยังไงมันจะเป็นอย่างไรเข้ามาบวชรู้เท่าไรกับสึกออกไปก็โง่เท่าเดิมเขาว่าโง่เท่าเดิมมันก็เสียหายมากเสียหายเหลือประมาณเสียหายฉันบอกไม่ถูกมันต้องฉลาดขึ้นทุกวันอย่าโง่เท่าเดิมไม่มีความฉลาดขึ้นทุกวันแม้แต่สัตว์เดรัจฉานมันก็ฉลาดขึ้นทุกวัน
มันผ่านชีวิตมาในลักษณะใหม่ก็ฉลาดกันทุกคนอายุมากมันก็ฉลาดมากมันไม่โง่เท่าเดิมถ้าโง่เท่าเดิมไม่รู้จะเรียกว่ามันทำอะไรไม่ได้มันโง่เท่าเดิมเด็กคลอดออกมาจากในท้องแล้วมันได้มีความรู้อะไรเพิ่มขึ้นมันจะเป็นอะไรก็ไม่รู้จะเป็นก้อนหินจะเป็นอะไรก็ไม่รู้ มันต้องฉลาดขึ้นทุกครั้งที่สัมผัสอารมณ์ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจทุกทางนะมันได้สัมผัสอารมณ์ไหนก็ตามมันก็ฉลาดขึ้นเกี่ยวกับอารมณ์นั้นฉลาดในแง่ไหนก็ตามสัมผัสในแง่ไหนก็ตามก็ฉลาดยิ่งขึ้นไปในแง่นั้นมันก็ฉลาดขึ้นทุกอารมณ์แล้วก็ทุกแง่ทุกมุมของอารมณ์มันก็รู้ความจริงของชีวิตรู้ความจริงของชีวิตไม่ดำเนินชีวิตอย่างผิดพลาดก็ไม่เกิดความทุกข์คือถ้ามันถูกเรื่องกับของธรรมชาติมันก็ไม่เกิดความทุกข์นี่มันโง่ไปเอาของธรรมชาติมาเป็นของกูของมีอยู่ตามธรรมชาติเอามาเป็นของกูมาเป็นตัวกูเช่นธาตุทั้งหลายที่เราพูดเมื่อวานนี่อยู่ตามธรรมชาติเอามาเป็นของกูเกิดเป็นอายตนะขึ้นมาก็เอามาเป็นของกูอารมณ์อะไรเกิดขึ้นมาจากอารมณ์เอามาเป็นของกูเอาเบญจขันธ์ที่เกิดตามธรรมชาติมาเป็นของกูแล้วก็มันได้เป็นทุกข์ตลอดกระแสแห่งปฏิจจสมุปบาทเอาเป็นของกูหมดเอาอวิชชาเป็นของกูวิญญาณสังขารเป็นของกูวิญญาณเป็นของกูนามรูปเป็นของกูอายตนะเป็นของกูผัสสะเป็นของกูเวทนาเป็นของกูตัณหาเป็นของกูอุปาทานเป็นของกูภพเป็นของกูชาติเป็นของกูอะไรเป็นของกูมันก็มีความทุกข์เรือประมาณพอโง่ฉลาดพอโง่ก็หมดนะก็ถึงที่สุดแห่งความโง่พอฉลาดก็ถึงที่สุดแห่งความฉลาดไม่เอาอะไรมาเป็นของกูหรือเป็นตัวกูมันก็ไม่เกิดไฟไม่เกิดไฟราคะโทสะโมหะนี่คือเย็นเพราะไม่มีไฟทำไมไม่มีไฟเพราะว่ามันไม่โง่ไฟมันไม่อาจจะเกิดมันไม่ก่อไฟมันไม่ติดไฟแล้วมันก็สามารถป้องกันไม่ให้ไฟเกิด นี่เรียกว่าดับทุกข์ช่วยจำไว้ให้ดีๆขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าดับทุกข์นั่นไม่ใช่ดับที่ตัวทุกข์ไปดับที่ต้นเหตุแห่งความทุกข์ดับทุกข์คือยุ่งมันจะดับไม่ได้ซะด้วยแต่ถ้าไปดับที่ต้นเหตุแห่งความทุกข์มันจะดับได้ในอริยสัจสี่อะไรเป็นทุกขนิโรธดับตัณหาไม่ใช่ดับทุกข์คือดับตัณหาคือดับต้นเหตุแห่งความทุกข์จนคุณจำไว้เป็นหลักตลอดทางเลยว่าจะดับปัญหาต้องดับที่ต้นเหตุแห่งปัญหาจะแก้ปัญหาอะไรจะดับความทุกข์อะไรก็ดับจัดการที่ต้นเหตุของมันไปดับที่ตัวเหตุตัวผลแล้วมันก็ไม่มีปัญหาเป็นหมาโง่เมื่อวานพูดกันทีแล้วว่าหมาโง่มันมัวกัดที่ปลายไม้ที่คนเขาแย่ไปกัดที่ปลายไม้ถ้ามันเป็นเสือหรือเป็นราชสีห์มันจะโจรมากัดที่คนที่ถือไม้มันไม่มัวกัดปลายไม้นี่หมาโง่มันมัวกัดที่ปลายไม้ที่แต่ถ้าราชสีห์มันก็กัดที่ต้นไม้ที่ต้นเหตุคือคนที่ถือไม้นี่เราจะเป็นหมาหรือเป็นราชสีห์กันดีก็ไปคิดเอาเอง
จัดการที่ต้นเหตุมันเป็นราชสีห์ถ้ามัวแต่จัดการที่ปลายเหตุมันก็โง่เป็นหมาในโลกนี้มันจะมีมากนะที่โง่เป็นหมาจะมีมากกว่าที่จะเป็นราชสีห์ไปจัดการที่ต้นเหตุนักการเมืองที่มันแก้ปัญหาอะไรไม่ได้ก็เพราะมันมัวไปจัดการที่ปลายเหตุนักการเมืองที่ฉลาดมันจัดการที่ต้นเหตุมันแก้ปัญหาอะไรได้อย่างนี้เป็นกันทั้งโลกนะไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยเราเป็นกันทั้งโลกถ้าจัดการที่ต้นเหตุทั้งระดับผลได้ไปจัดการกับความทุกข์มันก็เลอะเทอะแต่ไปจัดการที่ต้นเหตุของความทุกข์ทุกข์ก็ดับไปโดยที่ไม่ยุ่งยากลำบากอะไรมากมายนี่เรียกว่าเรื่องอริยสัจกำจัดความทุกข์ที่ต้นเหตุของความทุกข์แล้วผลก็ออกมาเป็นความเย็นนิพพานมีความหมายอย่างเดียวตามตัวเดิมๆของมันก่อนจะเกิดพุทธศาสนาเขาใช้คำว่านิพพานกันที่บ้านเรือนหมายถึงเย็นอยู่มาใช้เป็นคำทางศาสนาก็คงความหมายเดิมว่าเย็นแต่มันเปลี่ยนเป็นเรื่องทางจิตใจก่อนนู้นมันเย็นแต่ทางวัตถุเย็นเดี๋ยวนี้มันเป็นเรื่องทางจิตใจเย็นก็เย็นทางจิตใจเพราะฉะนั้นนิพพานแปลว่าเย็นจงมีความเย็นทางจิตใจก็จะมีนิพพานตามมากตามน้อยก็ยังดีกว่าไม่มีเลยแล้วก็มันมีเหตุที่ช่วยให้เย็นชั่วคราวก็ได้ชั่วเวลาก็ได้ไม่เย็นตลอดไปเย็นชั่วคราวอย่างนี้ก็เรียกว่านิพพานชั่วคราวเย็นชั่วคราวสามายิกะนิพพานสามายิกะแปลว่าชั่วสมัยสมัยะสามายิกะชั่วสมัยเป็นนิพพานชั่วสมัยเป็นสามายิกะแล้วมันก็มีเหตุสิ่งใดสิ่งหนึ่งบังเอิญเข้ามาทำให้เย็นเหตุที่ทำให้เย็นนั้นเรียกว่าองค์นั้นตะทังคะแปลว่าองค์นั้นตะทังคะนิพพานไปเย็นเพราะองค์นั้นเป็นมีอารมณ์อะไรมาช่วยจิตใจไม่เกิดกิเลสอันนั้นก็เป็นตะทังคะองค์นั้นหรือว่าเราเจริญสมาธิได้สมาธิก็เป็นองค์นั้นที่ทำให้จิตใจเย็นมีสมาธิชั้นไหนก็ได้สมาธิชั้นนั้นอันนั้นจะเป็นองค์นั้นคือตทังคะเป็นองค์ที่ทำให้เกิดความเย็นชั่วเวลาชั่วขณะก็ได้เย็นตลอดไปก็ได้แต่ว่าความเย็นทุกชนิดต้องรู้สึกด้วยจิตใจของตนเองรู้สึกด้วยจิตใจของตนเองเลยเรียกว่าสันทิฏฐิกะนิพพานเป็นสิ่งที่จะต้องรู้สึกด้วยจิตใจของตนเองด้วยจิตใจของตนเอง บทพระพุทธพระธรรมคุณนั่นแหละแสดงพระนิพพานได้ ที่คุณสวดอยู่ทุกวันสวากขาโตภควตาธัมโมธรรมะนี้อันพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้วเพียงเป็นว่าสวากขาตังภควตานิพพานังสวากขาตังนิพพานังนิพพานพระเจ้าตรัสไว้ดีแล้วอากาลิโกสันทิฏฐิโกเป็นสันทิฏฐิกังคนนั้นเห็นได้ด้วยตนเองอากาลิโกเป็นอากาลิกังไม่จำกัดเวลาเอหิปัสสิกังเอหิปัสสิโกเป็นเอหิปัสสิกังพอควรอย่างยิ่งจะเรียกกันมาดูเรียกกันมาทำความเข้าใจโอปัญญิโกเป็นโอปัญญิกังควรน้อมนำเข้ามาใส่ตนให้มีในตน
ปัจจัตตังวินยูหิเวทิตัพพังเวทิตัพโพเวทิตัพพังเป็นสิ่งที่วินยูชนจะรู้ได้เฉพาะตนเฉพาะตนอย่างนี้ก็อธิบายกันได้กับคำว่าธัมโมนิพพานังมันเป็นอย่างนั้นมันเป็นอย่างนั้นที่นี้ที่มันสำคัญที่สุดที่อยากใจรู้กันไว้บ้างว่าชีวิตของเราที่มันรอดอยู่ได้แต่ละวันนี้เพราะมันถูกหล่อเลี้ยงอยู่ด้วยนิพพานซึ่งเป็นของเย็นมันต้นไม้ทุกต้นเนี่ยมันถูกหล่อเลี้ยงอยู่ได้ด้วยความเย็นความชื้นที่เป็นน้ำมันจึงอยู่มีชีวิตรอดอยู่ได้ถ้ามันไม่มีความเย็นความชื้นที่เป็นน้ำหล่อเลี้ยงเลยต้นไม้เหล่านี้มันตายหมดไม่มีเหลือแต่ต้นเดียวนี่มันหล่อเลี้ยงอยู่ด้วยความเย็นต้นไม้มันอยู่ได้ชีวิตนี้ก็เหมือนกันต้องมีความเย็นหล่อเลี้ยงอยู่พอสมควรมันจึงจะเป็นชีวิตอยู่ได้มิฉะนั้นมันจะต้องตายข้อนี้ก็หมายความว่าไอ้เวลาบางขณะไม่มีกิเลสชีวิตของเราไม่ได้มีกิเลสทุกนาทีตลอด24ชั่วโมงมันมีนาทีหรือมีชั่วโมงที่ไม่ได้กิเลสเกิดกิเลสไม่ได้เกิดตอนนั้นมันเย็นก็หล่อเลี้ยงชีวิตเย็นแล้วก็อยู่ได้ ถ้าสมมตินะว่ากิเลสเกิดทุกนาทีตลอด24ชั่วโมงตายแล้วหรืออย่างนั้นเป็นบ้าแล้วตายแล้วแล้วก็จะต้องตายด้วยจะต้องเป็นบ้าและจะต้องตายด้วยถ้ากิเลสมันเผาลนอยู่ทั้ง24ชั่วโมงนั้นใน24ชั่วโมงนั้นมันมีเวลาที่มันว่างจากกิเลสโดยธรรมชาติตามธรรมชาติอยู่มากแล้วถ้าเราเป็นนักปฏิบัติแล้วก็ทำมันว่างจากกิเลสได้มากขึ้นไปอีกมันก็ชีวิตนี้มันก็รอดเย็นถ้าเต็มขนาดแท้จริงก็เป็นพระนิพพานถ้ายังไม่เต็มขนาดมีได้ตามขนาดในบ้านในเรือนในชีวิตประจำวันถ้าจะเรียกนิพพานก็ต้องเรียกว่าโดยอ้อมนิพพานชั่วขณะนี้โดยอ้อมแต่ว่ามันจะไม่ได้ยินนิพพานชั่วขณะโดยอ้อมเพราะมันมีคำอื่นเข้ามาแทนได้แก่คำว่านิพพุติแต่เป็นที่น่าเสียดายที่ว่าในภาษาไทยมันไม่ค่อยจะใช้แต่ถ้าเป็นภาษาบาลีในครั้งพุทธกาลนู้นแล้วมันก็ใช้นิพพุตินิพพุโตนิพพุตาผู้ชายเย็นเรียกว่านิพพุโตผู้หญิงเย็นเรียกว่านิพพุตาตัวความเย็นเรียกว่านิพพุติแปลว่าเย็นคือเย็นอกเย็นใจเย็นอกเย็นใจให้พรกันว่าให้มีนิพพุติเถิดอานิสงส์ศีลที่บอกทุกคราวที่ให้ศีลมันก็ใช้คำนี้แต่พระผู้ให้ศีลมันก็ไม่รู้มันว่าหลับตาว่านะสีเลนะสุขติยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพพุติยันติพระที่ว่ามันก็ไม่รู้ว่าอะไรมันก็ว่าสมเด็จใครจะเคยให้ศีลก็คงจะเป็นอย่างนั้นตัสมาสีลังวิโสทะเยเพราะเหตุฉะนั้นท่านจงมีศีลที่บริสุทธิ์เถิดนิพพุติเอามาพูดกันว่าเป็นผลของศีลคือชีวิตเย็นชีวิตเยือกเย็นชีวิตเย็นเรื่องนิพพุติก็นิพพานชั่วคราวนิพพานชั่วขณะนิพพานในบ้านในเรือนนิพพานตามธรรมดาสามัญเรียกว่านิพพุติแต่ก็คือนิพพานชั่วขณะนิพพานบางระดับนิพพานชั่วคราวเรียกว่านิพพุติก็คือนิพพานจะต้องแปลว่าเย็นเสมอ
ก็กำจัดความร้อนออกไปเหลือเป็นความเย็นไม่ร้อนและไม่หนาวคือความสบายนี่อยากจะพูดวันนี้ก็พูดเรื่องสุดท้ายของพรหมจรรย์คือนิพพานแล้วก็บอกให้รู้ว่าเป็นคำที่เขาเข้าใจกันไม่ค่อยจะถูกต้องก็ไปเรียนนิพพานในห้องเรียนซึ่งมีหลายสิบอย่างนะนิพพานจริงในหัวใจคนมีเพียงอย่างเดียวคือเย็นคนเขียนทำนองล้อทำนองด่าผมในหนังสือพิมพ์บางฉบับไปหาอ่านเอาเอง เราออกคำโฆษณาว่านิพพานสำหรับทุกคนนิพพานได้เมื่อใดไม่มีกิเลสรบกวนวันนั้นเป็นนิพพานของคนนั่นเป็นนิพพานมีสำหรับทุกคนจงระมัดระวังให้ดีจัดสรรให้ดีมีโอกาสที่จะเย็นต้องพูดโกหกพูดหลอกลวงพูดเป็นมิจฉาทิฏฐิอะไรไปเลยคุณไปหาอ่านเอาเองนะผมก็ยังคงยืนยันว่านิพพานจะต้องแปลว่าเย็นและเป็นสิ่งหล่อเลี้ยงชีวิตของมนุษย์ให้รอดอยู่ได้นะไม่ตายเพราะความไหม้เลยฮะเพราะมันมีความเย็นเข้ามาหล่อเลี้ยงเป็นขณะเมื่อใดไม่มีกิเลสรบกวนอยู่ในจิตใจเมื่อนั้นเราอยู่ด้วยนิพพานชั่วขณะเรียกว่าสามายิกะนิพพานดังที่กล่าวแล้วขอจำเรื่องนี้ไว้ตลอดชีวิตให้มันเย็นมากขึ้นมันเป็นชีวิตเย็น ถ้าเป็นชีวิตเย็นแล้วมันจะเป็นประโยชน์ถ้ามันเป็นชีวิตร้อนแล้วมันจะเอาเวลาไหนไปทำอะไรใครได้มันร้อนต้องรดน้ำอยู่เสมอจะไปทำอะไรได้มันเย็นแล้วมันจึงจะมีโอกาสทำประโยชน์มันถ้าเรามีชีวิตเย็นเถิดเราจะทำประโยชน์ส่วนตัวเราหน้าที่ของเราได้ดีเราจะทำประโยชน์ผู้อื่นไกลออกไปได้ดีก็มีประโยชน์ทั้งแก่ตนเองและแก่ผู้อื่นคำว่าประโยชน์นี่ขอให้จัดไว้สัก3ความหมายเถอะคือประโยชน์ตนเองอย่างหนึ่งแล้วประโยชน์ผู้อื่นนอกจากตนอย่างหนึ่งแล้วประโยชน์ที่มันเกี่ยวข้องกันแยกจากกันไม่ได้นี่อีกประโยชน์หนึ่งเป็น3ชนิดจงประกอบประโยชน์3ชนิดนี้ให้ถูกต้องให้มันมีอยู่เสมอประโยชน์ส่วนเราก็ทำประโยชน์ผู้อื่นก็ทำประโยชน์ที่มันเนื่องกันอยู่แยกกันไม่ได้ก็ช่วยกันทำอย่างแรกเรียกว่าอัตตถประโยชน์ตนอย่างที่สองเรียกปรัตถประโยชน์ผู้อื่นอย่างที่สามเรียกว่าอุปยัตถประโยชน์คือประโยชน์ที่เกี่ยวข้องกันที่คุณสวดอยู่ทุกวันมันมีคำสวดอยู่ทุกคราวที่สวดเวลาเทศน์วันเสาร์จะพูดถึงประโยชน์ทั้ง3นี่อยู่ทุกวันถ้าไม่เข้าใจก็ไม่เข้าใจถ้าเข้าใจก็เข้าใจว่ามันมีประโยชน์อยู่3ประโยชน์เราสงบเย็นเราสามารถจะบำเพ็ญประโยชน์ตัวเองประโยชน์ผู้อื่นประโยชน์ที่เกี่ยวข้องกันถ้าเราไม่สงบเย็นแล้วประโยชน์ตัวเองก็ยากที่จะทำคือมันร้อนเป็นไฟใช่แล้วจะทำงานอะไรก็ทำไม่ได้ดี การที่ทำงานอะไรได้ดีศึกษาเล่าเรียนได้ดีทำหน้าที่การงานในอาชีพได้ดีก็เพราะว่ามีจิตใจปกติมีจิตใจเย็นเป็นปกติเพราะความเย็นถ้ามันร้อนอยู่ด้วยกิเลสแล้วมันทำอะไรไม่ได้เดี๋ยวนี้คนมีกิเลสเขาจะทำอะไรไม่ค่อยได้ถ้าเขาชนะกิเลสก็ทำได้ดีจะเป็นประชาชนก็ได้เป็นนักการเมืองก็ได้เป็นทหารเป็นครูเป็นหมอเป็นข้าราชการชนิดไหนก็ทำได้ดีทั้งนั้นถ้าชีวิตมันเย็นเป็นปกติพยายามมันเย็นเป็นปกติเท่าที่จะทำได้
ถ้าไม่ถึงที่สุดก็มันมีเท่าที่มันจะทำได้ถ้าถึงที่สุดเราเป็นพระอรหันต์เป็นพระพุทธเจ้าไปก็ยิ่งทำได้มากนะพระอรหันต์พระพุทธเจ้าทำนี่อยู่เฉยๆทำประโยชน์อย่างยิ่งเพราะว่าชีวิตของท่านเย็นเป็นปกติแล้วก็ท่านเป็นประโยชน์แก่ทุกคนก็ไม่เสียทีที่เกิดมาไม่เสียชาติที่เกิดมาสามารถจะทำประโยชน์สูงสุดตามที่มนุษย์มันจะทำได้ที่นี่ก็ขอกล่าวเป็นเรื่องสุดท้ายว่าชีวิตนี้เป็นเสมือนหนึ่งเดิมพันที่ธรรมชาติให้มาสำหรับพัฒนาหรือทำการค้าเอาเองเมื่อเราจะไปทำอะไรเนี่ยจะไปค้าขายก็ต้องมีทุนเป็นเดิมพันแม้แต่ว่าจะไปเล่นการพนันชนไก่กัดปลาก็ต้องมีเงินจำนวนหนึ่งเป็นเดิมพันติดกระเป๋าไปเอาไปลงทุนสำหรับทำให้มันมากขึ้นนี่เรียกว่าเดิมพันชีวิตนี้เป็นเสมือนหนึ่งเดิมพันเท่านั้นไม่ใช่กำไรยังไม่ใช่กำไรใครจะหาว่าเป็นกำไรก็โง่เป็นเดิมพันที่ต้องเอามาลงทุนทำให้มันเกิดผลกำไรขึ้นมาถ้าว่าเชื่อพระเจ้ามีพระเจ้าเชื่อพระเจ้าก็พระเจ้าให้มาแล้วเราเป็นเดิมพันถ้าไม่มีพระเจ้ามีธรรมชาติเลยธรรมชาติมันให้มาแล้วเราเป็นเดิมพันท่านจงเอามาลงทุนทำเป็นประโยชน์สูงสุดในชีวิตนี้เป็นสิ่งที่ได้ใช้มันถูกต้องได้รับประโยชน์สูงสุดดังที่กล่าวแล้วว่ามันมีอยู่3อย่างด้วยกันถ้าทอดอะไรไม่รู้ไม่ชี้ก็คือโง่ที่สุดเดิมพันก็เสียเปล่าไม่ได้ใช้ก็ไม่เกิดประโยชน์เดี๋ยวก็ไปใช้อย่างอื่นหมดไม่มีอะไรเหลือจึงถือว่าเป็นเดิมพันที่ต้องนำมาใช้ให้เป็นประโยชน์คือพัฒนาถูกต้องในความหมายของคำว่าพัฒนาคือเป็นสิ่งที่ดีมีประโยชน์ไม่เพียงแต่ว่าหลับหูหลับตาทำไปให้มันยุ่งยากลำบากอย่างนั้นไม่ใช่พัฒนาแม้มันจะมากขึ้นว่ายุ่งยากลำบากไม่จะทำอะไรได้มากมีเงินเยอะแยะแต่ถ้ามันร้อนมันยุ่งวุ่นวายเลยไม่ใช่พัฒนามันต้องเย็นเป็นสุขเพราะฉะนั้นคนขอทานอาจจะมีจิตใจเยือกเย็นยิ่งกว่าเศรษฐีก็ได้นี่ข้อนี้ควรจะนึกกันไว้บ้างถ้ามีจิตใจเย็นก็คือถูกต้องถ้ามีจิตใจเร่าร้อนมันก็ไม่ใช่ไม่ถูกต้องถ้าว่าขอทานมันรู้จักทำจิตใจให้ถูกต้องก็เย็นหรือมันเย็นกว่ามหาเศรษฐีในโลกก็ได้มหาเศรษฐีในโลกมีการงานมากมีธุระมากหิวกระหายอยู่ตลอดเวลามันไม่เย็นแต่ขอทานมันเย็นมันจะขอทานเขากินรู้จักทำชีวิตให้เย็นนิทานเก่าๆเราจะเป็นของพวกจีนนะเพราะนิทานเก่าๆมักจะเป็นของพวกจีนเล่ากันมาเพราะจีนเป็นชาติโบราณมันว่าเล่าว่ามีขอทานคนหนึ่งอาศัยอยู่ริมรั้วบ้านเขตบ้านของบ้านเศรษฐีมันปลูกกระท่อมอยู่ในเขตบ้านของเศรษฐีแต่มันเป็นขอทานกลางวันก็ไปขอทานแล้วมันมีสมบัติคือซออยู่คันหนึ่งพอกลับมาจากขอทานกินข้าวกินน้ำเสร็จแล้วมันก็สีซอทุกคืนทุกวันคือทุกคืนที่เสร็จการงานการขอทานมันมีความสุขเยือกเย็นนี่เพิ่นวันหนึ่ง
มันไปขอได้มากโดยบังเอิญได้มากเป็นร้อยเป็นพันเหลือกินเหลือใช้ วันนั้นสีสอไม่ได้สีสอไม่ได้เงียบสีสอไม่ได้คือเป็นห่วงว่าไม่รู้จะเก็บยังไงจะทำอย่างไรกับเงินจำนวนนี้ไม่มีจิตใจที่จะสีสอเศรษฐีก็ถามรุ่งขึ้นแต่เช้าถามเมื่อคืนทำไมแกไม่สีสอฉันได้ยินแกสีสอทุกคืนเมื่อคืนมันไม่ได้ยินแกสีสอมันจะบอกอันนี้มันบอกอันนี้นี่ก็ว่าเองขอเงินมันขอทานมันได้เกินธรรมดาตั้งร้อยตั้งพันเลยที่จะยุ่งหมดสีสอไม่ได้เศรษฐีก็เลยฉลาดเศรษฐีกลายเป็นฉลาดขึ้นมาเพราะคนขอทานมันบอกให้อย่างนี้นี่ผมนึกอยากจะพูดว่าแม้จะเป็นขอทานมันก็มีจิตใจเยือกเย็นกว่าเศรษฐีก็เป็นได้ถ้าเราเป็นคนยากจนทางวัตถุทางโลกเราก็เป็นคนมั่งมีในทางธรรมะในทางจิตใจเราจับชีวิตให้เป็นในลักษณะเช่นนี้คือเย็นมากขึ้นเย็นมากขึ้นเย็นมากขึ้นนี่สมบัติแห่งความเย็นตามความหมายของคำว่านิพพานมีชีวิตเย็นมันก็เป็นประโยชน์ถ้าพ่อบ้านมันเป็นคนเย็นจะมีประโยชน์แล้วครอบครัวนั้นมันก็ไม่มีปัญหาแต่พ่อบ้านมันเป็นอันธพาลมันมีความเย็นครอบครัวนั้นมันก็มีปัญหาแล้วมันจะล่มละลายด้วยผู้ที่เตรียมตัวจะไปเป็นพ่อบ้านจึงศึกษาเรื่องนี้ไว้ดีๆรู้จักทำชีวิตให้เย็นและเป็นประโยชน์ทำงานสนุกเป็นสุขตลอดเวลาที่ทำงานแล้วเหงื่อมันก็ออกมาเป็นน้ำมนต์ไม่ใช่น้ำร้อนถ้ามีกิเลสเหงื่อออกมาเป็นน้ำร้อนทนไม่ได้ถ้ามีธรรมะทำงานเหงื่อออกมาก็เป็นน้ำมนต์ที่เย็นให้คอยเรามีชีวิตอยู่ด้วยความรู้ที่ถูกต้องในเรื่องทำความเย็นมีชีวิตเย็นทำงานสนุกเป็นสุขตลอดเวลานี่เป็นพรอันประเสริฐไม่ต้องใครให้ทำเอาเองพรแท้จริงทำเอาเองอย่างนี้ที่หวังว่าคงจะมีความเข้าใจในเรื่องที่กล่าวมาแล้วนี้พอที่จะสรุปเอาไปได้ว่าจะทำอย่างไรจะจัดการกับชีวิตนี้อย่างไรโดยหลักการใหญ่ๆดำเนินชีวิตนี้ให้มันก้าวหน้าลาสิกขากลับออกไปขออย่าโง่เท่าเดิมขอมันมีความรู้อะไรเพิ่มขึ้นอย่าโง่เท่าเดิมแล้วก็รอดก็มีความรอดแล้วขอยุติการบรรยายในการสมควรแก่เวลาชั่วโมงครึ่งก็จดจำหัวข้อให้เข้าใจให้ถูกต้องแล้วปฏิบัติให้ตรงตามนั้นก็จะได้รับผลจากพระพุทธศาสนาไม่เสียทีที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์และพบพระพุทธศาสนาเป็นแน่นอนขอยุติการบรรยายขอปิดการประชุม